ตบหน้า Luxury แบรนด์แรงมากนะคะโดยการออกมาแฉว่าสินค้า Luxury แบรนด์ทั้งหลายที่ขายอยู่แบบเช่นกระเป๋าใบละแสนใบละล้านเนี่ย 80% ผลิตในจีนจริงเหรอไม่ได้ผลิตในฝรั่งเศสไม่ได้ผลิตในอิตาลีหรือไม่ได้ผลิตในสหรัฐอเมริกาแบบที่แบรนด์ต่างๆนั้นเคลมเอาไว้เลยกรี๊ดไหมเพราะว่าจีนเนี่ยแหละคือ OEM เป็นโรงงานที่ผลิตกระเป๋าให้กับ Luxury แบรนด์พวกนี้แบบเงียบมานานแล้วซึ่งสิ่งนี้แปลว่าจีนสามารถผลิตสินค้า Luxury คุณภาพเดียวกันกับของแท้แบบที่ขายในช็อปเป๊ะแต่ในราคาที่ถูกระดับโรงงานหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนนะคะชื่อเซนหวังยังออกมาบอกด้วยนะคะแบบแจงรายละเอียดยิบเลยค่ะว่ากระเป๋าที่ขายใบละแสนเบรกดาวออกมาแต่ละชิ้นแต่ละอันที่ใช้ประกอบกันกระเป๋านั้นราคากี่บาทกันแน่งานนี้เราต้องรู้กันสักหน่อยไหมคะเดี๋ยว Sai Money Monster เนี่ยค่ะจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบสนับสนุนกันได้ที่ QR Code นี้หรือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะกดกันแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วนะคะขอบคุณค่ะสงครามครั้งนี้จีนไม่ส่งกองทัพไม่ส่งอาวุธไม่ส่งขีปนาวุธแต่ส่งกองทัพอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะออกมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียสร้างเรื่องตบหน้า Luxury แบรนด์ระดับโลกแบบหงายคว่ำไปตามๆกันยกตัวอย่างชายคนนี้นะคะเขาชื่อว่านายหวังเซินค่ะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนตัวหลักอะในการออกมากระชากว่าการผลิตสินค้าแบรนด์เนมเอาจริงๆมันไม่ได้ใช้งบมากมายขนาดนั้นต้นทุนจากประเทศจีนทั้งนั้นแหละที่เป็นคนผลิตอะมันไม่กี่บาทแล้วเอามาเบรกดาวน์ให้ดูด้วยซึ่งการที่คุณหวังเซินนะคะเขาเอาภาพโรงงานการผลิตกระเป๋าลักชัวรี่ในจีนออกมาเผยแพร่ให้ดูในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นการฉีกสตอรี่การผลิตกระเป๋าแบรนด์เนมแบบสายคราฟต์แบบสวยหรูแล้วมันแบบฉีกออกมาซะจนคนดูรู้สึกแบบจริงเหรอซึ่งนึกออกเปล่าว่ากระเป๋าลักชัวรี่กระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นงานคราฟต์คนที่ผลิตคือแบบเป็นมือชาวยุโรปใส่เสื้อกาวผลิตแบบค่อยๆบรรจงทำไปไม่ใช่แบบโรงงานในจีนใช่ปะซึ่งในคลิปไวรัลเนี่ยนะคะคุณหวังเซินบอกเลยว่าสินค้า Luxury แบรนด์เรียกว่า 80% ผลิตในจีนเสร็จแล้วทีเนี้ยแบรนด์ยุโรปก็คือเอาไปมาร์กอัพราคาขายในช็อปบวกแบบ9เท่า10เท่าแล้วคำพูดเจ็บปวดที่หวังเซินพูดเอาไว้ปิดคลิปนะคะก็คือเอาไหมล่ะกระเป๋าวัสดุเดียวกันแบบเดียวกันเหมือนจากที่คุณซื้อจากในช็อปนั่นแหละแต่มาซื้อในราคาโรงงานที่จีนกับเราคือจริงๆคลิปที่ออกมาแชร์เนี่ยมันมีหลายคลิปมากเลยนะคะแต่ว่าหนึ่งในคลิปที่ทำให้ทรายรู้สึกเฮ้มากที่สุดก็คือคลิปที่คุณหวังเซินเนี่ยค่ะออกมาพูดว่ากระเป๋า Hermes ที่อยู่ในมือเขาเนี่ยค่ะที่ทรายแบบรู้สึกว่ามันทึ่งเพราะว่า Hermes ก็คือกระเป๋า Luxury แบรนด์อันดับ1ของตลาดตอนนี้แล้วนะคะซึ่งกระเป๋าที่อยู่ในมือของคุณหวังเซินเนี่ยเขาบอกว่าใบนั้นเนี่ยราคา $38,000ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือราวๆ1,300,000 บาทแล้วคุณคิดว่าราคาต้นทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่ในหวังเซินนี่ก็เบรกดาวน์มาให้ดูเลยค่ะเริ่มจากคุณเซินนะคะบอกว่า Hermes เนี่ยจะใช้เฉพาะหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดจากซัพพลายเออร์แค่3เจ้าเท่านั้นหนัง1แผ่นราคา$450สหรัฐ1แผ่นใช้ทำกระเป๋าได้แค่1ใบเท่านั้นเพราะฉะนั้นทดไว้$450สหรัฐต่อมานะคะได้แน่นอนค่ะว่าได้ที่ใช้เย็บกระเป๋า Hermes เนี่ยจะต้องเป็นแบบคุณภาพsuper very high top quality ซึ่งได้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่า Fil Alver Chinoise from France แล้วมันก็เป็นได้เดียวกันกับที่ใช้เย็บเบาะหนังของรถ Rolls-Royce โอ้โหได้หรูเบอร์นี้นี่มันราคาเท่าไหร่ราคาอยู่ที่ต่อกระเป๋า1ใบนะคะใช้ได้ทั้งหมดในต้นทุน$25สหรัฐหรือประมาณ875 บาทค่ะทดไว้$25สหรัฐส่วนต่อมานะคะตัวฮาร์ดแวร์ค่ะที่เป็นอะไหล่แบบสีเงินสีทองเนี่ยนะคะเขาเรียกกันว่า The Ocean Stainless Steel ค่ะคือเหมือนแบบเป็นฮาร์ดแวร์รุ่นที่แบบคุณภาพดีที่สุดไม่เป็นสนิมแล้วก็ทนทานต่อการกัดเซาะของน้ำทะเลต่อกระเป๋า1ใบนะคะใช้อะไหล่เนี่ยต้นทุนราคา$150สหรัฐค่ะหรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 บาทค่ะทดไว้เลยต่อมาขอบ Age Oil นี้นะคะนำเข้าจากอิตาลีค่ะที่เอา Age Oil มาซีลตรงนี้ค่ะต้นทุนอยู่ที่$50สหรัฐเป็นเงินไทยก็ 1,700 บาทค่ะส่วนหนังข้างในนะคะใช้หนังแกะค่ะราคาต่อใบนะคะคือ$100สหรัฐหรือประมาณ 3,500 บาทค่ะซิป
ซิป1เส้นเนี่ยนะคะเป็นยี่ห้อ Rebrand ค่ะชิปราคาเส้นละ$10สหรัฐหรือ350 บาทค่ะค่าแรงทำกระเป๋าเนื่องจากจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นฝีมือโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นค่าแรงแพงหน่อยค่ะตกอยู่ที่ใบละ$600สหรัฐหรือว่าค่าแรงอยู่ที่ใบละประมาณ 21,000 บาทค่ะเท่ากับใบละ$1,400สหรัฐค่ะซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะก็คือประมาณ 49,000 บาทไม่ถึง 50,000 บาทแต่ราคาเบอร์กินใบที่คุณหวังเซ็นถือที่บอกว่าใบละ$34,000สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยคือ1,300,000 บาทก็เอามาลบกันนะคะ1,300,000ลบ49,000นั่นก็คือส่วนต่างจากราคาต้นทุนที่ผู้บริโภคซื้อจากหน้าช็อป Hermes ค่ะซึ่งจริงๆถ้าจะให้ทรายคิดนะเราจะไปคิดว่าแบบต้นทุนมันมาแค่นี้แล้วไปมาร์กอัพแบบ9 เท่า 10 เท่าเนี่ยมันคือกำไรทั้งหมดเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่อะถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีแบบอีกสารพัดค่าเลยค่าทำมาร์เก็ตติ้งค่าทำแฟชั่นโชว์ค่าการตลาดค่าแบบ PR ค่าลูกน้องค่าหน้าช็อปค่าเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเราก็ไม่แน่ใจกันเหมือนกันว่าเอาจริงๆแล้วหลังจากต้นทุนที่หักไปแล้วนั้น Hermes ใช้เงินในการบริหารอีกเท่าไหร่และเป็นกำไรเท่าไหร่ในการที่เอามาขายหน้าร้านใช่ไหมคะแต่คุณหวังเซนเขาพูดอย่างนี้นะคะว่าราคาส่วนต่างที่คุณจ่ายไปที่หน้าช็อปอ่ะมันเป็นแค่ค่าโลโก้แล้วเซ็นปิดท้ายไว้อย่างนี้ด้วยนะคะว่าคุณต้องเริ่มคิดแล้วนะว่าเอาจริงสิ่งที่คุณพร้อมจะจ่ายเงินซื้ออ่ะคุณอยากได้กระเป๋าหรืออยากได้โลโก้กรี๊ดไหมมันมีคนกรี๊ดค่ะเพราะว่ามันก็มีแบบลูกค้าบางคนนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์แล้วคืออินฟลูเอนเซอร์ก็คือพูดผ่านโซเชียลมีเดียเนาะออกมาบอกผ่านหน้าสื่อผ่านหน้าโซเชียลมีเดียของตัวเองเลยว่าหลังจากที่รู้เรื่องราวผ่านโซเชียลมีเดียจากจีนเนี่ยมาแล้วเขาคือช็อกเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนก็คือเป็นลูกค้าซื้อของแบรนด์เนมแบบคุณภาพนี้มาตลอดในราคาแบบที่เขาตั้งแบบราคาเต็มหน้าช็อปเนาะใช่ไปเจอคลิปอินฟลูเอนเซอร์สายบิวตี้คนหนึ่งในชื่อช่อง The Danist ค่ะเธอพูดว่าหลังจากที่เธอรู้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับ Luxury Clash อันนี้นะคะที่มัน expose ออกมาคือเขาก็รู้สึกอึ้งมากๆเพราะว่าซื้อแบรนด์เนมมาตลอดซื้อในราคาเต็มเก็บเงินซื้อด้วยความรักแล้วก็ซื้อเยอะด้วยแต่เธอคนนี้บอกว่าจากนี้ต่อไปประเทศจีนเจอกัน Louis, Chanel, Louis, Gucci, Chanel. All of this stuff I spent my hard-earned money on. All of this. Are you freaking telling me that I overpaid for all of this shit? Let me go on Expedia or whatever and find me an airline ticket to China because I'm coming. I'm coming to see y'all. ซึ่งช่วงนี้ถามว่ามันเป็นมรสุมของ Luxury แบรนด์ไหมทรายว่ามันใช่เลยค่ะเพราะว่ายกตัวอย่างนะคะอย่างแบรนด์ Dior ค่ะเพราะก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่า Dior ใบหนึ่งเนี่ยที่ขายอยู่หน้าช็อปราคาละประมาณแบบ$6,000สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ200,000 บาทนะมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่า Dior ใบหนึ่งต้นทุนมันอยู่แค่$57สหรัฐหรือแค่ไม่ถึง 2,000 บาทแต่เอามาขายในราคา 200,000 บาทจึงต้องมีการแบบจัดตั้งทีมผลิตขึ้นมาสอบสวนเลยแบบแบรนด์ต่างๆคือไม่ใช่แค่ Dior แต่แบบหลายๆแบรนด์เลยว่าการผลิตอะไรยังไงกันแน่แล้วก็คือหนึ่งในแบรนด์หรูนะคะพบว่ามีการใช้แรงงานจีนผิดกฎหมายในประเทศอิตาลีด้วยก็คือใช้แบบกดขี่ข่มเหงเกินที่กฎหมายกำหนดไว้ซึ่งถ้าจริงนะมันไม่ใช่แปลแค่ว่าพวก Luxury แบรนด์เนี่ยแค่ราคาดุแต่การผลิตก็คือดุมากด้วยกลับไปที่ว่ามันจริงเหรอคือทรายฟังข่าวอย่างเงี้ยทรายไม่ได้ปักใจเชื่อนะว่าแบบเฮ้ยมันจริงมัน 100% อย่างที่มีคนนึงออกมาพูดจริงๆเพราะว่าแบรนด์เองเขาก็ยังไม่ได้ออกมาพูดยังไม่ได้ออกมาพิสูจน์ใช่ป่ะถึงแม้ว่ามันควรจะพิสูจน์ได้แล้วก็ตามใช่ป่ะแต่ก็ยังกลับมาที่ว่าเฮ้ยมันจริงเหรอที่แบรนด์พวกเนี้ย 80% เลยผลิตในจีนเพราะว่าเวลาไปพลิกดูบนสินค้าทั้งหลายอ่ะมันก็จะเห็นแบบ made in France made in Italy made in Paris Made in USA อะไรก็ว่าไปไม่มี Made in China นะไซก็เลยเข้าไปที่ Official เว็บไซต์ของ Luxury Brand นะคะอย่างเช่นเข้าไปที่ Official เว็บไซต์ของ Gucci ก่อนเลยผลิตมาจากไหนนี่คือช่อง Official นะคะเขาบอกว่าส่วนใหญ่ผลิตในอิตาลีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหอมก็จะผลิตในอังกฤษหรือฝรั่งเศสแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องสำอางของ Gucci ก็จะผลิตในญี่ปุ่นไม่มีจีนนะในนี้ส่วนอีกแบรนด์ค่ะหลุยส์วิตตองเข้าไปเลยตรงนี้ในส่วนของ Product นะคะเข้าไปที่คำถามนี้ของหลุยส์วิตตองก็บอกเหมือนกันค่ะว่าส่วนใหญ่ผลิตในฝรั่งเศสสเปนอิตาลีแล้วก็อเมริกาแต่พี่คนจีนคนนี้ค่ะอีกคนนึงนะเขาบอกว่า
แบรนด์หลุยส์วิตตองเนี่ยมีผู้ผลิตเป็นซัพพลายเออร์ในจีนเพียบแต่ตัวแบรนด์เองอะไม่ออกมายอมรับหลุยส์วิตตองเขาไม่มีทางออกมาบอกหรอกว่าสินค้าของหลุยส์วิตตอง 50% ผลิตในจีน2 แห่งคือที่กวางโจวและดงกวางส่วนผ้าพันคอซิลค์ผ้าซิลค์ต่างๆของหลุยส์วิตตองนะคะ 90% เลยมาจากแบรนด์จีนที่ชื่อว่าเวนสลีในหังโจวค่ะซึ่งเพื่อนของผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้จัดการโรงงานที่ผลิตสินค้าให้กับหลุยส์วิตตองเขาออกมาบอกค่ะว่าการผลิตกระเป๋าหลุยส์วิตตอง1ใบคุณภาพแบบเดียวกันกับที่คุณซื้อที่หน้าช็อปใช้ต้นทุนแค่ใบละ$50 สหรัฐคำถามตัวโตๆเลยก็คือว่าได้หรอแล้วทำไมกระเป๋ามันไม่ต้องเขียนว่า made in China กฎหมายอนุญาตหรอซึ่งคลิปจากชาวจีนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ออกมาพูดหลายๆคนนะคะบอกว่าที่สินค้ามันไม่ได้เขียนว่า made in China ทั้งที่ผลิตในจีนก็เพราะว่าเริ่มต้นผลิตในจีนแต่เอาไปสแตมป์โลโก้หรือว่าเอาไปทำแพคเกจจิ้งเนี่ยในประเทศฝั่งยุโรปมันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง made in China ไงก็คือสามารถใส่ made in แบบจากประเทศในยุโรปได้เลยเราก็เหมือนเดิมอย่าเพิ่งปักใจเชื่อดิขอเช็คอีกสักหน่อยได้ไหมว่ากฎหมายมันทำแบบนั้นได้จริงหรือเปล่าแต่ก็เลยเข้าไปดูกฎหมายในหน้าของ Official European Commission เลยค่ะเรื่อง Taxation and Customs Union นะคะว่าสินค้าเนี่ยจะสามารถประทับตาว่า Original มาจากประเทศไหนต้องผลิตที่ไหนในสัดส่วนเท่าไหร่กันแน่จำเป็นไหมที่จะต้องผลิตในยุโรปแบบทั้งชิ้นเลยหรือจะต้องผลิตในยุโรปเป็นส่วนมากหรือเปล่าคำตอบก็คือno ไม่ต้องจ้ะแค่เป็นสินค้าที่ผลิตมาแล้วเอามา finish ในยุโรปแค่นั้นก็สามารถประทับตา made in ประเทศในยุโรปได้เลยซึ่งมันก็มีประโยคสั้นๆแบบแค่นี้เลยอะไม่มีอะไรอธิบายเพิ่มเติมมากกว่านี้ไม่มีบอกว่าจะต้องผลิตในสัดส่วนที่เท่าไหร่ในยุโรปไม่มีบอกว่าจะต้องแบบทำเยอะแค่ไหนเอาแค่มีส่วนใดส่วนหนึ่งอะมา finish ในยุโรปก็คือ made in ประเทศในยุโรปโอเคซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่ของ Luxury Brand เลยนะคะว่าราคาที่ลูกค้าของสินค้า Luxury จ่ายไปเป็นราคาที่พวกเขาสมควรจะจ่ายไหมแต่เอาจริงตอนซื้อก็ไม่ได้มีใครบังคับให้ซื้อนะทุกคนเต็มใจจะซื้อใช่ไหมแล้วการที่อินฟลูเอนเซอร์จีนเนี่ยออกมากระหน่ำถล่ม Luxury Brand ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ตามมาจากการเกิดสงครามการค้าที่สหรัฐอเมริกาโจมตีจีนหนักแล้วก็ที่ยุโรปก่อนหน้านี้ก็คือร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาแซงชั่นใส่จีนด้วยและสิ่งที่จีนตีกลับมาคือมันไม่ได้เพิ่งเริ่มวันนี้นะมันเริ่มมาสักพักแล้วตั้งแต่รัฐบาลจีนสั่งห้ามอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศจีนห้ามอวดหรูใครอวดหรูโดนลบแอคเคาท์รัฐบาลจีนสั่งปราบปรามคอร์รัปชันค่ะโดยการที่เริ่มจากให้พวกนักการเมืองนะคะทำตัวให้เป็นตัวอย่างอย่าใช้ชีวิตให้มันดูหรูหราฟุ่มเฟือยเกินไปมากๆเพราะว่ามันจะเอ็นอัพว่าเธอจะต้องใช้เงินเกินตัวแล้วอาจจะทำให้เกิดการคอร์รัปชันขึ้นร้านค้าแบรนด์เนมขนาดใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตองดีออร์กูชี่อะไรก็ตามที่เคยกวาดเงินจากประชาชนคนจีนไปได้เป็นแบบหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมานะคะจนถึงตอนนี้ก็คือทยอยกันแบบปิดแล้วก็แยกย้ายหนีออกจากจีนกันแล้วค่ะและนี่ก็คือการตบหน้าฉากใหญ่ของการตอบโต้ในการทำสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกาและตอบโต้ด้วยที่ก่อนหน้านี้ยุโรปก็คือร่วมกันแซงชั่นจีนโดยการฉีกสตอรี่ของ Luxury Brand ที่เคยหรูหราสวยงามให้มีความด่างพร้อยและถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาพูดมาคือมันจริง 100% หรือเปล่าเพราะว่าก็อย่างที่ทรายบอกไปตอนต้นว่าเจ้าของแบรนด์ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแบบเอาหลักฐานโรงงานการผลิตในยุโรปออกมาโชว์เลยสงครามการค้ามาแรงจีนก็ตบกลับแรงๆเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้มันก็ทำให้ทรายคิดนะคะแล้วทรายคิดว่าลูกค้าที่เคยซื้อของ Luxury Brand หลายๆคนก็คงคิดเหมือนกันแหละว่าที่เราเอาเงินขนาดนั้นไปซื้อสินค้า Luxury คือเราอยากได้ของหรือว่าอยากได้โลโก้กันแน่